ณตลาดริมน้ำแห่งหนึ่งมีตำนานเล่าขานถึงพ่อค้าปลาผู้ใจดีกับรถกระบะขายถั่วปริศนาวันหนึ่งทั้งสองได้มาเจอกันและเกิดการแลกเปลี่ยนบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเรื่องราวแสนแสบสันที่ชาวตลาดจำไม่ลืมมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับเสียงเครื่องยนต์รถกระบะคันเก่าคำรามลั่นพุ่งมาแต่ไกลควันดำขโมงพวยพุ่งออกจากท่อไอเสียราวกับจะประกาศศักดานี่คือพาหนะคู่ใจของไอ้เขียวพ่อค้าหนุ่มจอมกะล่อนผู้มีชื่อเสียงกระชอนด้านการขายถั่วต้มที่ไม่เหมือนใครบนหลังคารถมีลำโพงตัวใหญ่ใบเก่าผูกติดไว้ด้วยเชือกฟางสภาพผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนท้ายกระบะรถดัดแปลงเป็นครัวขนาดย่อมมีหม้อต้มถั่วใบมะหือมาตั้งตระหง่านอยู่บนเตาถ่านที่ไฟกำลังลุกโชนแต่วิธีการต้มถั่วของเขียวนั้นช่างห่างไกลจากคำว่าพิถีพิถันราวฟ้ากับเหวสูตรเด็ดเคล็ดลับที่เขียวภูมิใจนักหนาคือสูตรคนมักง่ายเขาจะเร่งไฟให้แรงที่สุดจนน้ำเดือดพล่านเสียงดังชาแล้วโยนถั่วลงไปคนแค่ไม่กี่ทีพอเห็นเปลือกถั่วเปลี่ยนสีเข้มขึ้นหน่อยเขาก็รีบตักขึ้นใส่ตะกร้าทันทีโดยไม่สนเลยว่าข้างในจะยังดิบแข็งจนเคี้ยวแล้วฟันแทบหักหรือเหม็นเขียวจนกลืนไม่ลงสำหรับเขียวแล้วความสุขไม่สำคัญเท่าความเร็วเขียวมีคติประจำใจที่ท่องจนขึ้นใจว่าสตาร์ทรถให้ไวขายเสร็จให้รีบไปอย่าให้ลูกค้าทันชิมนี่คือกฎเหล็กที่ทำให้เขาลอยนวลมาได้ทุกครั้งวิธีการของเขาคือการตระเวนขับรถไปขายตามหมู่บ้านห่างไกลพอจอดรถปุ๊บก็จะเปิดลำโพงประกาศขายเสียงดังลั่นรีบตักรีบรับเงินแล้วรีบเหยียบคันเร่งหนีไปหมู่บ้านอื่นทันทีเขาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆเพื่อหนีเสียงด่าและคำสาปแช่งของชาวบ้านวันนี้ก็เช่นกันเขียวขับรถกระบะคู่ใจลัดเลาะข้ามอำเภอมาไกลกว่าปกติเพื่อหาเหยื่อรายใหม่ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เขาขับรถไต่ขึ้นเนินเขาสูงชันเสียงเครื่องยนต์ครางกระหึ่มเหมือนจะขาดใจแต่พอขึ้นมาถึงจุดชมวิวบนยอดเนินสายตาของเขาก็ต้องเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นเบื้องล่างนั้นคือภาพของตลาดนัดริมน้ำขนาดใหญ่สุดลูกหูลูกตาผู้คนเดินขวักไขว่กันหนาแน่นราวกับฝูงมดรถจอดเรียงรายเป็นทิวแถวแสงไฟจากร้านค้าระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำดูสวยงามแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขียวสนใจสิ่งที่เขามองเห็นคือบ่อเงินบ่อทองขนาดมหึมาเขียวยกมือขึ้นตบพวงมาลัยอย่างอารมณ์ดีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏที่มุมปากสมองอันปราดเปรื่องเรื่องการโกงเริ่มคำนวณตัวเลขในหัวอย่างรวดเร็วหวานหมูแล้วไอ้เขียวเอ้ยตลาดใหญ่ขนาดนี้คนเยอะขนาดนี้แค่จอดรถเปิดท้ายแป๊บเดียวถั่วในหม้อก็ต้องหมดเกลี้ยงแน่ๆวันนี้รับทรัพย์ก้อนโตโดยไม่ต้องเหนื่อยแรงเขาคิดแต่เรื่องกำไรที่จะได้มาง่ายๆโดยไม่แยแสเลยว่าคุณภาพของถั่วต้มในกระบะรถตัวเองนั้นแย่แค่ไหนด้วยความฮึกเหิมเขียวเหยียบคันเร่งส่งเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มอีกครั้งปล่อยรถไหลลงจากเนินเขามุ่งหน้าสู่ตลาดริมน้ำด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมเขาคิดว่านี่จะเป็นอีกวันที่เขาจะได้เงินมาฟรีๆจากความมักง่ายของตัวเองหารู้ไม่ว่าการหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าสู่ตลาดริมน้ำในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางเที่ยวสุดท้ายของวิถีคนโกงและบทเรียนราคาแพงที่รอคอยเขาอยู่เบื้องล่างนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพ่อค้าถั่วต้มจอมกะล่อนคนนี้ไปตลอดกาลรถกระบะคันเก่งของเขียวถอยเข้าจอดเทียบท่าในโซนขายของอย่างคล่องแคล่วทันทีที่ล้อหยุดหมุนเขียวก็ไม่รอช้ารีบกระโดดลงไปเปิดท้ายกระบะเผยให้เห็นหม้อต้มถั่วใบใหญ่ที่ควันสีขาวพวยพุ่งส่งกลิ่นหอมฉุยลอยไปตามลมแต่นั่นยังไม่เรียกแขกได้สะใจพอเขียวจัดการเปิดสวิตช์ลำโพงคู่ใจเสียงประกาศดัดจริตดังลั่นกึกก้องไปทั่วตลาดริมน้ำถั่วต้มเกรด A หวานมันเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่อยู่ใครพลาดวันนี้ต้องรออีกทีชาติหน้านะจ๊ะ
เสียงเชิญชวนที่ฟังดูเกินจริงแต่กลับดึงดูดความสนใจผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของต่างหันมามองเป็นตาเดียวชาวบ้านที่ตลาดริมน้ำแห่งนี้ล้วนเป็นคนซื่อสัตย์และมีน้ำใจพอเห็นรถเร่ขาจรหน้าตาแปลกถิ่นมาจอดขายก็พากันเดินเข้ามามุงดูด้วยความสนใจอยากจะช่วยอุดหนุนพ่อค้าหนุ่มผู้ดูขยันขันแข็งเขียวเห็นเหยื่อเดินเข้าหาก็ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่มือข้างหนึ่งถือถุงพลาสติกมืออีกข้างถือกระบวยตักถั่วด้วยความเร็วสูงราวกับเครื่องจักรรับกี่ถุงดีจ้าคุณป้าจัดไป3 ถุง100เลยไหมคุณลุงปากก็พูดเจรจาเจื้ยวแจ้วรับเงินทอนเงินมือเป็นระวิงแต่ภายใต้รอยยิ้มพิมพ์ใจนั้นแววตาของเขียวกลับเจ้าเล่ห์เขาแอบหัวเราะในใจเสร็จข้าละพวกคนซื่อซื้อไปเถอะถั่วดิบๆทั้งนั้นยิ่งเห็นลูกค้าเข้ามามุงซื้อกันเยอะเท่าไหร่เขียวก็ยิ่งเร่งจังหวะการตักให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกเขาต้องระบายของในหม้อให้หมดโดยเร็วที่สุดนี่คือช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายเพราะถ้าขืนชักช้าให้ลูกค้าลองแกะกินตรงหน้าร้านหรือยืนคุยนานเกินไปความลับเรื่องถั่วต้มแบบสุกเอาเผากินของเขาต้องแตกดังโป๊ะแน่นอนเขาจึงใช้วิธีรวบรัดยัดเยียดขายยัดเยียดทอนไม่เปิดช่องว่างให้ใครได้สงสัยรีบหน่อยนะจ๊ะของจะหมดแล้วช้าหมดอดอร่อยนะเขียวกระตุ้นยอดขายแข่งกับเวลาอย่างบ้าคลั่งและแล้วความพยายามในการโกงของเขียวก็สำฤทธิ์ผลถั่วต้มเม็ดสุดท้ายถูกตักใส่ถุงยื่นให้ลูกค้าหม้อใบยักษ์ว่างเปล่าเหลือแต่น้ำต้มขุ่นๆเขียวรีบกวาดเงินลงกระเป๋าคาดเอวใบหน้าเปื้อนยิ้มด้วยความสะใจเมื่อสัมผัสได้ถึงความหนาของปึกธนบัตรวันนี้รวยเละฮ่าฮ่าฮ่าเตรียมกระโดดขึ้นรถสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อย้ายหนีไปหากินที่จังหวัดอื่นตามแผนที่วางไว้แต่ทว่าจังหวะที่เขียวบิดกุญแจรถจะออกตัวสายตาเจ้ากรรมดันเหลือไปเห็นแผงขายปลาสดที่ตั้งอยู่ใกล้ทางออกตลาดปลาตัวใหญ่ยักษ์เกล็ดเป็นประกายแวววาววางเรียงรายอยู่บนน้ำแข็งดูสดน่ากินจนน้ำลายสอไหนๆวันนี้ก็ได้กำไรมาเยอะแล้วแวะซื้อปลาสดๆติดรถไปย่างกินฉลองความสำเร็จหน่อยจะเป็นอะไรไปความคิดชั่ววูบเพราะความตะกละนี่เองที่ทำให้เขียวตัดสินใจดับเครื่องยนต์แล้วก้าวลงจากรถเดินดุ่มๆเข้าไปหาบ่วงกรรมที่กำลังรอเขาอยู่โดยไม่รู้ตัวเขียวก้าวลงจากรถกระบะเดินล้วงกระเป๋าตรงดิ่งไปยังแผงปลาที่เล็งไว้ด้วยท่าทางองอาจที่นั่นเขาพบกับลุงชาญชายชราผู้มีใบหน้าเปื้อนยิ้มดูใจดีและไม่มีพิษมีภัยลุงชาญกำลังง่วนอยู่กับการขูดเกล็ดปลาที่คล่องแคล่วว่องไวราวกับทำอาชีพนี้มาทั้งชีวิตเสียงมีดขูดเกล็ดปลาแควกแควกดังเป็นจังหวะฟังดูเพลิดเพลินเขียวมองดูปลาหลากหลายชนิดที่วางเรียงรายบนน้ำแข็งด้วยความพอใจก่อนจะใช้นิ้วชี้จิ้มไปที่ปลาตัวใหญ่ที่สุดในแผงลุงเอาตัวนั้นตัวที่เกล็ดเงานั่นแหละเอาแบบสดที่สุดนะวันนี้ผมรวยจะเอาไปกินฉลองซะหน่อยลุงชาญเงยหน้าขึ้นมองลูกค้าหนุ่มพร้อมรอยยิ้มกว้างที่ดูอบอุ่นแกพยักหน้ารับคำอย่างกระตือรือร้นได้เลยไอ้หนุ่มตาถึงจริงๆนะเองเนี่ยเลือกตัวสวยที่สุดในร้านเลยเดี๋ยวลุงจัดการใส่ถุงให้อย่างดีว่าแล้วแกก็หยิบปลาตัวนั้นขึ้นมาวางบนเขียงเตรียมจัดการตามคำสั่งอย่างว่าง่ายแต่ในจังหวะที่ลุงชาญกำลังก้มหน้าก้มตาห่อปลาอยู่นั้นจู่ๆแกก็ชวนคุยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นโอ้โหรถกระบะของเองนี่แต่งมาสวยนะเนี่ยท่อดังเสียงเครื่องแน่นปึ๊กเลยวิ่งทางไกลสบายเลยสิท่าคำชมของลุงทำเอาเขียวยืดอกด้วยความภูมิใจลุงชาญยังไม่หยุดแค่นั้นแกชี้ไม้ชี้มือชวนให้เขียวหันไปมองทางอื่นต่อดูนั่นสิแม่ค้าขายผลไม้ร้านข้างๆวันนี้เอาทุเรียนมาลงลูกใหญ่น่ากินเชียวเอ็งไม่สนใจซื้อติดรถไปฝากคนที่บ้านบ้างหรือเขียวหันควับไปมองตามนิ้วของลุงชาญด้วยความอยากรู้อยากเห็นโดยหารู้ไม่ว่า
ในช่วงเสี้ยววินาทีมือของลุงชาญขยับไวยิ่งกว่าลิงหลอกเจ้าถุงห่อปลาที่ถูกพันด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์หนาเตอะหลายชั้นก็ถูกยื่นมาตรงหน้าเรียบร้อยแล้วไอ้หนุ่มสดซิงเลยลุงชาญพูดพร้อมรอยยิ้มที่ยากจะอ่านออกเขียวรับห่อปลามาถือไว้สัมผัสถึงความหนักอึ้งเขาควักเงินจ่ายลวกๆไม่คิดจะแกะเช็คดูของข้างในเพราะตอนนี้ในใจเริ่มระแวงกลัวว่าลูกค้าที่ซื้อถั่วต้มมาเมื่อกี้จะเริ่มรู้ตัวแล้วเดินย้อนกลับมาด่าเขาจึงรีบคว้าถุงปลาวิ่งจู๊ดกลับไปกระโดดขึ้นรถกระบะแล้วเหยียบคันเร่งพุ่งทะยานออกจากตลาดไปทันทีทิ้งฝุ่นตลบไว้เบื้องหลังเขียวขับรถหนีออกมาไกลหลายกิโลเมตรจนมั่นใจว่าพ้นรัศมีอันตรายและไม่มีใครตามมาทันเขาจึงค่อยๆชะลอรถเลี้ยวจอดพักใต้ร่มไม้ใหญ่บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การชื่นชมรางวัลแห่งความสำเร็จเขียวหยิบห่อหนังสือพิมพ์ขึ้นมาวางบนตักอย่างทนุถนอมปากก็พึมพำกับตัวเองเสร็จข้าละได้กินปลาสดๆฉลองกำไรสักทีมือสากของเขาค่อยๆแกะยางรัดและคลี่กระดาษหนังสือพิมพ์ออกทีละชั้นด้วยใจจดจ่อแต่ทันทีที่กระดาษชั้นสุดท้ายถูกเปิดออกแทนที่จะได้เห็นปลาสดตาใสตามที่เลือกกลิ่นเหม็นเน่าราวกับซากสัตว์ตายก็พุ่งกระแทกเข้าจมูกของเขาอย่างจังจนเขียวแทบจะอาเจียนออกมาคาพวงมาลัยทันทีสภาพปลาในมือของเขียวตอนนี้มันช่างห่างไกลจากคำว่าปลาสดที่เขาเลือกมาด้วยตัวเองราวกับฟ้ากับเหวดวงตาของปลาตัวนั้นขุ่นขาวราวกับมีฝ้าฟางปกคลุมเนื้อที่เคยคิดว่าจะแน่นเด้งกลับเละยุ่ยเป็นโจ๊กสีซีดเซียวเหมือนซากปลาที่ตายลอยอืดมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วันกลิ่นเหม็นเน่าที่ตลบอบอวนอยู่ในห้องโดยสารเขียวโมโหสุดขีดเลือดขึ้นหน้าจนตัวสั่นเขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วทุบลงไปที่กลางพวงมาลัยรถอย่างแรงระบายความอัดอั้นเสียงแตรดังสนั่นหวั่นไหวราวกับเสียงร้องคำรามของสัตว์ร้ายที่กำลังคลุ้มคลั่งสมองของเขียวประมวลผลย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์หน้าร้านปลาทันทีภาพของลุงชาญท่าทางใจดีคนนั้นที่ชวนคุยเจี๊ยวจ้าวชี้ชวนให้ดูแม่ค้าผลไม้ไอ้ลุงนั่นมันหลอกให้ข้าดูทางอื่นแล้วสลับปลาเขียวตะโกนก้องรถด้วยความเจ็บใจเขาเจ็บใจเหลือเกินที่คนฉลาดระดับเซียนอย่างเขากลับต้องมาเสียท่าเสียรู้ให้กับพ่อค้าปลาหน้าตาซื่อบื้อคนหนึ่งความรู้สึกพ่ายแพ้นี้มันบาดลิบยิ่งกว่าการขาดทุนเสียอีกมันคือการถูกหยามศักดิ์ศรีของคนโกงด้วยกันอย่างเจ็บแสบด้วยความโกรธที่พุ่งจนอกแทบระเบิดเขียวตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวรถแอบจอดข้างทางในดงไม้รกทึบเขาจะไม่ขับรถหนีไปจังหวัดอื่นตามแผนเดิมอีกต่อไปแล้วเขียวดับเครื่องยนต์แล้วปีนขึ้นไปบนท้ายกระบะรถกางเต็นท์นอนเบียดอยู่ข้างๆหม้อต้มถั่วใบเก่งเขาปักหลักนอนตรงนี้เพื่อรอเวลาเช้าเป้าหมายเดียวของเขาคือการกลับไปคิดบัญชีแค้นให้สะสมค่ำคืนนั้นยาวนานกว่าปกติสำหรับเขียวตลอดทั้งคืนเขานอนพลิกตัวไปมากระสับกระส่ายด้วยไฟแค้นที่สุมอยู่ในอกข่มตายังไงก็ไม่หลับจนต้องลุกขึ้นมานั่งจ้องมองถุงปลาเน่าในความมืดด้วยสายตาอาฆาตแค้นพรุ่งนี้เองเจอกันแน่ไอ้แก่ข้าจะเอารถกระบะคันนี้แหละไปจอดขวางหน้าร้านเองจะตะโกนประจานให้ลั่นตลาดให้เองขายของไม่ได้แม้แต่บาทเดียวคอยดูเถอะเขาคาดโทษและวาดภาพการแก้แค้นในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งแสงแรกของดวงอาทิตย์สาดส่องผ่านยอดไม้เขาเก็บเต็นท์ยัดใส่รถด้วยความรวดเร็วกระโดดขึ้นมานั่งหลังพวงมาลัยแล้วบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ทันทีบรึมเสียงเครื่องยนต์คำรามก้องด้วยความดุดันรับกับอารมณ์ของคนขับมุ่งหน้าย้อนกลับมาที่ตลาดริมน้ำด้วยความมุ่งมั่นวันนี้ตลาดจะต้องลุกเป็นไฟและลุงชาญจะต้องชดใช้ให้กับปลาเน่าตัวนี้รถกระบะคู่ใจจอดหลบมุมอยู่หลังศาลาริมน้ำห่างจากตัวตลาดพอสมควรเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตเขาลงจากรถด้วยท่าทีย่องเบาราวกับแมวขโมยสวมวิญญาณนักสืบเดินลัดเลาะเข้าไปในตลาดหาทำเลเหมาะเจาะหลังเสาต้นใหญ่เพื่อซุ่มดูพฤติกรรมของลุงชาญตลาดเพิ่งจะเริ่มตั้งแผงพ่อค้าแม่ค้าเริ่มเรียงสินค้า
แต่สายตาอาฆาตของเขียวนั้นทำงานเต็มที่แล้ว เขาจ้องเขม็งไปที่แผงปลาหวังจะจับภาพวินาทีที่ลุงชาญเล่นตุกติกโกงลูกค้าคนอื่นเหมือนที่ทำกับเขาเพื่อจะได้มีหลักฐานมัดตัวให้ดิ้นไม่หลุดแต่ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของเขียวกลับไม่ใช่ภาพพ่อค้าหน้าเลือกอย่างที่คิดลุงชาญกำลังง่วนอยู่กับการขายปลาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแก่บริการลูกค้าทุกคนดุจญาติมิตรมือเหี่ยวย่นนั่นบรรจงเลือกหยิบแต่ปลาตัวที่สดที่สุดตาใสแจ๋วเนื้อแน่นเด้งใส่ถุงให้ลูกค้าอย่างไม่หวงของแถมบางรายยังใจดีแถมข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือลดราคาให้อีกต่างหากเสียงหัวเราะร่าเริงของลุงชาญดังกังวานไปทั่วแผงขัดกับภาพปีศาจร้ายในจินตนาการของเขียวอย่างสิ้นเชิงเขียวเฝ้าจับผิดอยู่นานสองนานเหงื่อการไหลย้อยเต็มแผ่นหลังแต่เขาก็ไม่เห็นจังหวะที่ลุงชาญจะตุกติกหรือสลับปลาเน่าให้ใครเลยแม้แต่คนเดียวตรงกันข้ามชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างพากันยกมือไหว้ทักทายบ้างก็แวะเอาขนมมาฝากบ้างก็หยุดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบดูเหมือนใครๆก็รักใคร่ในตัวตาแก่คนนี้กันทั้งบางยิ่งเห็นภาพความรักใคร่กลมเกลียวหน่อยแน่ไอ้นกสองหัวที่แท้มันก็เลือกปฏิบัติมันเห็นข้าเป็นขาจรเป็นคนต่างถิ่นมันเลยกล้าทำแสบย้อมแมวขายปลาเน่าให้ข้าคนเดียวส่วนกับคนแถวนี้มันทำเป็นสร้างภาพยิ่งเห็นลุงชาญมีความสุขยิ้มหน้าบานรับทรัพย์มากเท่าไหร่ไฟริษยาและไฟแค้นในอกของเขียวก็ยิ่งลุกโชนโหมกระหน่ำจนแทบจะเผาไหม้สติสัมปชัญญะให้มอดไหม้ไปเมื่อความอดทนเส้นสุดท้ายขาดผึงเขียวไม่รอช้าอีกต่อไปเขาสะบัดหน้าวิ่งย้อนกลับไปที่รถกระบะอย่างรวดเร็วกระชากประตูรถหยิบถุงปลาเน่าที่เหม็นตลบอบอวนขึ้นมาถือไว้เหมือนอาวุธสงครามจากนั้นเขาก็เดินดุ่มๆฝ่าฝูงชนที่กำลังจับจ่ายใช้สอยด้วยสีหน้าราวกับยักษ์มารกลิ่นเหม็นเน่าจากถุงในมือเริ่มโชยเตะจมูกคนรอบข้างแต่เขียวไม่สนสายตามุ่งตรงไปยังเป้าหมายเดียวคือแผงปลาของลุงชาญเตรียมจะระเบิดศึกกลางตลาดให้รู้ดำรู้แดงกันไปข้างเลยหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ลุงขี้โกงเสียงตะโกนอันเกรี้ยวกราดของเขียวดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่าลงกลางตลาดริมน้ำทำลายบรรยากาศการค้าขายที่กำลังคึกคักยามเช้าจนพังทลายลงในพริบตาเขียวไม่พูดพร่ำทำเพลงง้างมือสุดแรงเกิดแล้วคว้างถุงปลาเน่าที่ถือเตรียมมาปาใส่กลางแผงปลาของลุงชาญอย่างไม่เกรงกลัวแรงกระแทกทำให้ถุงพลาสติกแตกกระจายน้ำเมือกสีขุ่นที่มีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงกระเซ็นไปทั่วทิศทางเปอะเปื้อนทั้งถาดน้ำแข็งและเสื้อผ้าของลูกค้าที่ยืนเลือกซื้อของอยู่ใกล้เคียงกลิ่นเหม็นตลบอบอวนชวนอาเจียนฟุ้งกระจายไปในอากาศทันทีสร้างความแตกตื่นโกลาหลไปทั่วบริเวณสิ้นเสียงการกระทำอันป่าเถื่อนตลาดทั้งตลาดตกอยู่ในความเงียบงันราวกับถูกสะกดพ่อค้าแม่ค้าวางมือจากสินค้าลูกค้าหยุดเดินทุกสายตานับร้อยคู่พุ่งตรงมาจับจ้องที่เขียวเป็นตาเดียวราวกับสงสัยว่าเป็นใครทำไมถึงมาเอะอะที่ร้านขายปลาแต่แทนที่เขียวจะรู้สึกอายเขากลับรู้สึกฮึกเหิมได้ใจเมื่อเห็นว่าตัวเองกลายเป็นจุดสนใจเขียวคิดเข้าข้างตัวเองว่านี่คือเวทีแห่งความยุติธรรมที่เขาเป็นผู้กำกับเขียวยืดอกชี้นิ้วสั่นระริกไปที่หน้าของลุงชาญพร้อมตะโกนด่าประจานด้วยความสะใจดูหน้ามันไว้ให้ดีนะทุกคนไอ้ตาแก่นี่มันหน้าไหว้หลังหลอกเมื่อวานข้ามาซื้อปลาสดๆเลือกเองกับมือเห็นกันอยู่ว่าตาใสแต่พอกลับถึงบ้านเปิดดูมันกลายเป็นปลาเน่ามันแอบสลับถุงตอนข้าเผลอดูไว้ซะทุกคนอย่าให้คนโกงแบบนี้มันมีที่ยืนในตลาดเพื่อตอกย้ำความผิดของจำเลยและเรียกคะแนนสงสารเขียวก้มลงไปคว้าซากปลาเน่าที่เละเทะให้ทุกคนดูเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญดูนี่ดูผลงานอัปยศของมันนี่หรือคือจรรยาบรรณของคนขายของข้าอุตส่าห์ไว้ใจจ่ายเงินเต็มราคาแต่มันกลับยัดเยียดขยะมาให้ข้าเขียวตะโกนก้องใบหน้าแดงก่ำหวังเต็มที่ว่าจะได้เห็นภาพชาวบ้านรุมสาปแช่งลุงชาญหวังจะเห็นลุงชาญหน้าซีดตัวสั่นก้มหน้ายอมรับผิดแต่ทว่า
เหตุการณ์กลับพลิกผันไม่เป็นไปตามบทละครที่เขียววาดฝันไว้สิ่งที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่เสียงสนับสนุนแต่เป็นความนิ่งเฉยอันน่าประหลาดของลุงชาญชายชรายืนสงบนิ่งไม่มีความตื่นตระหนกหรือโกรธเคืองแม้แต่น้อยสายตาของแกมองมาที่เขียวด้วยความเรียบเฉยราวน้ำนิ่งลึกและที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าคือปฏิกิริยาของชาวบ้านรอบกายสายตาของพวกเขาไม่ได้จับจ้องที่ปลาเน่าในมือเขียวเลยแม้แต่น้อยแต่กลับเพ่งเล็งมาที่ใบหน้าของเขียวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปจากความสงสัยกลายเป็นความแข็งและเย็นชาฝูงชนขยับตัวบีบวงล้อมเข้ามาหาเขียวช้าๆทีละก้าวทีละก้าวเหมือนกำแพงมนุษย์ที่กำลังบีบอัดเข้ามาจนเขียวเริ่มรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนและแทนที่ด้วยความหวาดหวั่นท่ามกลางความกดดันที่พุ่งสูงถึงขีดสุดวินาทีนั้นเองเสียงตะโกนอันแหลมคมของป้าคนหนึ่งก็ดังแทรกความเงียบขึ้นมาจากกลุ่มไทยมุงเหมือนเสียงระฆังเปิดยกมวยที่เขียวไม่ทันได้ตั้งตัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าตามันคุ้นๆนั่นมันไอ้คนขายถั่วรถกระบะเมื่อวานนี่ว่าสิ้นเสียงตะโกนชี้เป้าของป้าคนนั้นบรรยากาศในตลาดที่กำลังตึงเครียดก็พลิกผันกลับตลปัดไปในวินาทีนั้นทันทีราวกับกระแสน้ำป่าที่ไหลย้อนกลับท่วมทับตัวเขียวจนตั้งตัวไม่ติดจากเดิมที่นิ้วทุกนิ้วชี้ไปที่ลุงชาญบัดนี้มันหันกลับมาพุ่งเป้าที่เขียวเป็นจุดเดียวอย่างพร้อมเพรียงเสียงซุบซิบเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนก่นด่าระงมไปทั่วสารทิศหน้าตาแบบนี้ไอ้นี่แหละที่มาเร่ขายถั่วเมื่อวานอีกเสียงแทรกขึ้นมาอย่างเกรี้ยวกราดใช่ข้าซื้อไปตั้ง3 ถุงหวังจะเอาไปกินกับข้าวต้มแต่มันกินไม่ได้สักเม็ดเสียเงินไม่ว่าแต่เสียความรู้สึกว่ะเขียวที่เคยยืนผงาดชี้หน้าด่าคนอื่นปากที่เคยเก่งกล้าสั่นระริกพยายามจะอ้าปากแก้ตัวเรื่องปลาเน่าในมือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจหวังจะให้ตัวเองพ้นจากเป้าโจมตีเดี๋ยวป้าฟังผมก่อนแต่ลุงคนนี้มันโกงก่อนนะดูปลาในมือนี่สิแต่เสียงอันแผ่วเบาและฟังดูไร้น้ำหนักของเขียวถูกเสียงแห่งความโกรธแค้นของชาวบ้านกลบจนมิดหายไปในอากาศหุบปากไปเลยยังจะมีหน้ามาโวยวายคนอื่นอีกเหรอตัวเองทำชั่วโกงเขาก่อนแท้ๆพอโดนเข้ากับตัวบ้างทำเป็นรับไม่ได้ที่เองทำกับพวกข้าเองไม่เห็นจะแคร์เลยนี่วะชาวบ้านที่เคยดูเป็นมิตรวันนี้กลับกลายเป็นกำแพงมนุษย์ที่แข็งแกร่งขยับวงล้อมบีบกระชับเข้ามาจนเขียวแทบไม่มีที่ยืนหายใจกลายเป็นจำเลยสังคมอย่างสมบูรณ์แบบเขายืนตัวรีบสั่นเทาอยู่กลางวงล้อมจะหันหลังวิ่งหนีกลับไปที่รถกระบะก็ทำไม่ได้เพราะทางหนีถูกปิดตายด้วยฝูงชนที่กำลังโกรธจัดสายตาที่มองมามีแต่ความรังเกียจเดียดฉันในความเห็นแก่ตัวของเขาเขียวเพิ่งจะตระหนักได้ในวินาทีนี้เองว่าเขาพลาดมหันต์ที่ตัดสินใจย้อนกลับมาที่นี่เขาทำผิดกฎเหล็กของเขาเองว่าขายแล้วรีบหนีเขาควรจะขับรถหนีไปให้ไกลแสนไกลไปนั่งนับเงินสบายใจที่จังหวัดอื่นไม่ใช่มายืนให้เขารุมด่าอยู่กลางตลาดแบบนี้นี่คือกับดักที่เขาสร้างขึ้นมาผูกมัดตัวเองชัดๆในขณะที่สถานการณ์กำลังบานปลายถึงขีดสุดชาวบ้านบางคนเริ่มถลกแขนเสื้อทำท่าฮึดฮัดจะเข้ามาสั่งสอนเขียวให้หลาบจำลุงชาญที่ยืนสงบนิ่งมาโดยตลอดก็ก้าวออกมาข้างหน้าอย่างช้าๆแกยกมือเหี่ยวย่นข้างหนึ่งขึ้นสูงเหนือหัวเป็นสัญญาณห้ามปรามที่ทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจใจเย็นๆกันก่อนทุกคนน้ำเสียงของลุงชาญไม่ได้ตะคอกแต่มันกังวานก้องและเปี่ยมไปด้วยอำนาจบางอย่างจนทำให้ฝูงชนที่กำลังเดือดพล่านค่อยๆสงบเสียงลงและรอฟังว่าชายชราผู้นี้จะเอ่ยปากพูดอะไรเป็นครั้งแรกปลาตัวนั้นที่เองถืออยู่น่ะข้าไม่ได้หยิบผิดแล้วก็ไม่ได้เผลอหยิบสลับกับของใครหรอกนะไอ้หนุ่มลุงชาญเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบน้ำเสียงของแกราบเรียบแต่กังวานก้องมีพลังอำนาจที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดฟังลุงชาญสบตาเขียวอย่างไม่หลบเลี่ยง
แววตาของแกไม่ใช่แววตาของศัตรูแต่เป็นแววตาของผู้ผ่านโลกมามากที่มองถึงก้นบึ้งหัวใจข้าขายของที่นี่มาค่อนชีวิตมองทีเดียวก็รู้ไส้รู้พุงข้าเห็นเองตั้งแต่วินาทีแรกที่ถอยรถเข้ามาเมื่อวานข้าเห็นเองเร่งไฟจนท่วมหม้อเพื่อหลอกตาคนว่าถั่วสุกแต่เองกลับตักมันขึ้นมาทั้งที่น้ำยังไม่ทันเดือดถึงเนื้อในข้าเห็นเองรับเงินมือเป็นระวิงแต่สายตามองทางหนีทีไล่ตลอดเวลาลุงชาญถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้นและเสียดแทงความรู้สึกยิ่งกว่าเดิมเพราะเห็นสันดานแบบนั้นข้าเลยตั้งใจข้าย้ำนะว่าตั้งใจคัดปลาที่เน่าที่สุดในถังขยะห่อให้เองกับมือเป็นยังไงล่ะไอ้หนุ่มตอนที่เองหิวโซแล้วแกะห่อปลาออกมาเจอของเน่าเองเจ็บใจแค่ไหนเองโกรธจนตัวสั่นใช่ไหมที่เสียเงินแล้วได้ขยะแล้วลองนึกย้อนกลับไปสิหัวอกของเด็กตาดำๆหรือคนแก่ที่เขากำเงินบาทเงินสตางค์มาซื้อถั่วของเองหวังจะกินให้อร่อยแต่พอกัดเข้าไปเจอถั่วดิบแข็งๆเขาจะเจ็บปวดใจมากกว่าเองกี่เท่าลุงชาญค่อยๆยกนิ้วที่เหี่ยวย่นชี้ตรงไปที่ซากปลาเน่าในมือของเขียวที่ตอนนี้เริ่มสั่นเทาจำใส่กะโหลกเอาไว้ปลาเน่าตัวนี้มันไม่ได้เน่าเพราะอากาศร้อนแต่มันคือภาพสะท้อนจิตใจของเองจิตใจที่สกปรกเน่าเฟะที่คิดแต่จะเอาเปรียบคนกินคิดแต่จะกอบโกยความสุขบนความทุกข์ของชาวบ้านปลาเน่าตัวเดียวยังเหม็นไปทั้งตลาดแล้วใจคนที่คดโกงอย่างเองมันจะไม่ส่งกลิ่นเหม็นไปตลอดชีวิตหรือไงคำพูดของลุงชาญเปรียบเสมือนสอนธนูอาบยาพิษที่พุ่งปักกลางใจดำของเขียวอย่างจังเขียวยืนนิ่งแข็งทื่อราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินขาที่เคยอยากจะวิ่งหนีกลับก้าวไม่ออกริมฝีปากที่เคยเก่งกล้าเถียงฉอดบัดนี้กลับเม้มสนิทพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวความโกรธแค้นที่เคยลุกโชนเมื่อครู่มอดดับลงทันทีเหลือทิ้งไว้เพียงเท่าฐานความละอายใจที่เข้าเกาะกุมหัวใจจนหนาวเหน็บความเงียบเข้าปกคลุมทั่วบริเวณตลาดอีกครั้งแต่คราวนี้มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้งด้วยความรู้สึกผิดเขียวกว่าสายตามองไปรอบๆมองเห็นแววตาของชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความผิดหวังไม่ใช่ความเกลียดชังอีกต่อไปเขาหันกลับมามองซากปลาเน่าในมือแล้วเลยไปมองที่รถกระบะคันเก่าคู่ใจที่เคยเป็นเครื่องมือพาเขาหนีความผิดมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ในวันนี้ณวินาทีนี้รถคันนั้นไม่สามารถพาเขาหนีจากความจริงตรงหน้าได้อีกต่อไปแล้วเมื่อได้สติเขาทรุดตัวลงนั่งคุกเข่ากับพื้นปูนซีเมนต์ร้อนๆทิ้งซากปลาเน่าในมือลงอย่างไม่แยแสเขียวยกมือไหว้ท่วมหัวด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งหันหน้าไปหาลุงชาญทีหันไปหาชาวบ้านทีด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทาลุงจ๋าป้าจ๋าผมกราบขอโทษผมยอมรับผิดแล้วครับเสียงของเขียวสั่นเครือเงินค่าถั่วที่ทุกคนซื้อไปเมื่อวานผมจะคืนให้ทุกบาททุกสตางค์เลยครับได้โปรดอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยนะครับชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่ต่างพากันสายหน้าด้วยความระอาป้าคนเดิมพูดสวนขึ้นมาทันควันด้วยน้ำเสียงที่ยังขุ่นเคืองเก็บเงินสกปรกของเองไว้เถอะไอ้หนุ่มเงินที่เสียไปพวกข้าไม่เสียดายหรอกแต่ความรู้สึกดีๆเองเอาเงินมาซื้อคืนไม่ได้หรอกนะลุงชาญเดินเข้ามาแตะไหล่เขียวเบาๆแล้วพูดเสริมด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่นคำขอโทษมันพูดง่ายแต่การกระทำมันทำยากถ้าเองสำนึกได้จริงอย่างปากว่าก็ต้องทำให้พวกข้าเห็นสิว่าเองมีดีกว่าแค่คำคุยทันใดนั้นเสียงตะโกนห้าวๆของชายชะกันคนหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมาท้าทายเฮ้ยข้าถามจริงๆเถอะเองต้มถั่วเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือดีแต่ต้มลวกๆหลอกกินเงินชาวบ้านไปวันๆถ้าเองมีฝีมือจริงก็ต้มให้พวกข้ากินใหม่เดี๋ยวนี้พิสูจน์ให้ดูหน่อยสิว่าถั่วต้มที่อร่อยจริงๆมันเป็นยังไงเองทำได้ไหมคำท้านั้นเหมือนเชื้อไฟกองสุดท้ายที่จุดประกายความหวังให้เขียวปาดน้ำตาทิ้งแล้วลุกขึ้นยืนอย่างมุ่งมั่นได้ครับพี่ผมจะทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลยครับเขียวรีบวิ่งกลับไปที่ท้ายรถกระบะจัดการเทน้ำเก่าทิ้ง
ขัดล้างหม้อใบใหญ่จนสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนจะล้างคราบคลายแห่งความคดโกงในอดีตออกไปจนหมดสิ้นเขาบรรจงก่อไฟใหม่อย่างประณีตค่อยๆเติมฟืนทีละนิดควบคุมความร้อนให้พอเหมาะไม่โหมไฟแรงเหมือนเก่าคราวนี้เขียวจ้องมองเปลวไฟและหม้อต้มด้วยสมาธิจดจ่อใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตรอคอยให้น้ำเดือดซึมเข้าสู่เมล็ดถั่วอย่างใจเย็นไม่มีความรีบร้อนลุกลี้ลุกลนหลงเหลืออยู่อีกแล้วเวลาผ่านไปไม่นานกลิ่นหอมกรุ่นของถั่วลิสงต้มสุกใหม่ๆตามธรรมชาติก็เริ่มลอยฟุ้งกระจายออกจากหม้อกลิ่นหอมที่แท้จริงนี้มันช่างแตกต่างจากกลิ่นไม่ไหม้ดิบๆของเมื่อวานอย่างสิ้นเชิงมันเป็นกลิ่นของความใส่ใจกลิ่นของความประณีตที่ลอยไปแตะจมูกชาวบ้านที่กำลังจะเดินหนีให้ต้องหยุดแล้วหันกลับมามองบรรยากาศแห่งความโกรธเกรียวเริ่มเจือจางลงชาวบ้านเริ่มใจอ่อนเดินกลับมายืนล้อมรถกระบะอีกครั้งไม่ใช่เพื่อด่าทอแต่เพื่อรอดูผลงานการกลับใจของพ่อค้าหนุ่มว่ารสชาติแห่งความสำนึกผิดนั้นจะหอมหวานสมจริงตามคำร่ำลือหรือไม่เขียวบรรจงเปิดฝาหม้อต้มถั่วใบใหญ่ควันสีขาวพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกลิ่นหอมหวนตามธรรมชาติไปทั่วบริเวณเขาใช้กระบวยตักถั่วต้มร้อนๆใส่ถุงอย่างระมัดระวังเพื่อแจกจ่ายชดเชยให้กับชาวบ้านที่ซื้อไปเมื่อวานรวมถึงทุกคนที่ยืนรออยู่อย่างฟรีๆเพื่อเป็นการไถ่โทษจากใจจริงเชิญชิมครับป้าลองทานดูนะครับลุงนี่คือคำขอโทษจากผมครับกินให้อิ่มเลยนะครับไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวเขียวยื่นถุงถั่วด้วยสองมืออย่างนอบน้อมมือที่เคยหยาบกระด้างจากการเร่งรีบบัดนี้กลับดูอ่อนโยนและใส่ใจชาวบ้านต่างรับไปแล้วลงมือแกะเปลือกถั่วส่งเข้าปากทันทีที่ลิ้นสัมผัสรสชาติความตึงเครียดก็มาลายหายไปเปลี่ยนเป็นเสียงอื้ออึงในทางที่ดีเออมันต้องแบบนี้สิไอ้หนุ่มเนื้อนุ่มหวานมันเคี้ยวเพลินไม่เหมือนเมื่อวานเลยเสียงป้าคนเดิมร้องชมเปาะใช่แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าถั่วต้มของจริงอร่อยมากถ้ารู้จักทำดีๆแต่แรกก็มีคนรักไปนานแล้วคำชมเหล่านี้ดังก้องไปทั่วตลาดราวกับเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดเท่าที่เขียวเคยได้ยินรอยยิ้มที่เปื้อนบนใบหน้าของชาวบ้านยามที่ได้กินของอร่อยอย่างมีความสุขมันช่างเป็นภาพที่งดงามยิ่งนักวินาทีนั้นเขารู้สึกอิ่มเอมใจอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนตลอดชีวิตการเป็นพ่อค้าเร่ร่อนเขาเพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ในวันนี้เองว่ากำไรที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดของการค้าขายไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีหรือธนบัตรปึกหนาที่ได้มาจากการโกงแต่มันคือความไว้วางใจและรอยยิ้มของลูกค้าที่มอบกลับมาต่างหากความสุขทางใจที่เงินทองมากมายแค่ไหนก็หาซื้อไม่ได้หากปราศจากความจริงใจในขณะที่เขียวกำลังปลื้มปริ่มกับความสำเร็จครั้งใหม่ลุงชาญก็เดินฝ่าวงล้อมเข้ามาพร้อมกับถุงใบใหญ่ในมือเอารับไปสิไอทิศคราวนี้เป็นปลาสดๆตัวใหญ่ที่สุดในร้านลุงตาใสปิ๊งเนื้อแน่นปึ๊กคัดมาพิเศษสำหรับพ่อค้าคนใหม่ที่รู้จักกลับตัวกลับใจเขียวรับถุงปลามาถือไว้ด้วยมือที่สั่นเทาน้ำตาลูกผู้ชายไหลรินอาบแก้มเขาตัดสินใจเด็ดขาดในวินาทีนั้นเลยว่าเขาจะไม่ขับรถเร่ร่อนหนีไปหลอกใครที่ไหนอีกแล้วเขาเดินไปติดต่อผู้ดูแลตลาดขอเช่าพื้นที่จอดประจำที่นี่เพื่อปักหลักทำมาหากินอย่างสุจริตชนท่ามกลางมิตรภาพของผู้คนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารถกระบะคันเก่าที่เคยเป็นพาหนะของคนลวงโลกก็ได้กลายสภาพเป็นร้านถั่วต้มเจ้าดังประจำตลาดริมน้ำที่ใครๆก็ต่างรู้จักและบอกต่อกันในชื่อร้านเขียวถั่วต้มจริงใจไม่มีอีกแล้วพ่อค้าหน้าเลือดที่คอยหนีหน้าลูกค้ามีเพียงชายหนุ่มอารมณ์ดีที่ตื่นแต่เช้ามาต้มถั่วด้วยความพิถีพิถันพร้อมกับเรื่องเล่าเตือนใจถึงปลาเน่าหนึ่งตัวที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลและเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ตลาดแห่งนี้อย่างมีความสุขไม่ต้องคอยหลบซ่อนความผิดอีกต่อไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าจะขับรถหนีไปไกลแค่ไหนเราก็หนีกรรมที่ทำไว้ไม่พ้นหรอกครับ
ความซื่อสัตย์และความจริงใจคือเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดที่จะพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ